ในคืนที่พายุโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงเนวิดนักอุตุนิยมวิทยาหนุ่มกำลังเฝ้าติดตามพายุเฮอริเคนขนาดมหึมาที่กำลังเคลื่อนตัวเข้าหาชายฝั่งในขณะเดียวกันซาร่านักเดินเรือสาวผู้กล้าหาญก็กำลังต่อสู้กับคลื่นลมที่โหมกระหน่ำกลางทะเลพายุนี้รุนแรงมากเดวิดพึมพำกับตัวเองขณะที่เขาดูแผนที่พยากรณ์อากาศมันจะถล่มชายฝั่งในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าที่กลางทะเลซาร่ากำลังดิ้นรนเพื่อควบคุมเรือของเธอให้มั่นคงคลื่นสูงซัดเข้ามาที่เรือของเธออย่างไม่หยุดหย่อนและลมแรงก็พัดใบเรือของเธอจนฉีกขาดฉันต้องออกจากที่นี่ให้ได้ซาร่าคิดกับตัวเองไม่เช่นนั้นฉันจะจมแน่ๆเดวิดเฝ้าติดตามความคืบหน้าของพายุอย่างใกล้ชิดเขาเห็นว่าพายุได้เปลี่ยนเส้นทางเล็กน้อยและกำลังมุ่งหน้าตรงไปยังเมืองที่ซาร่าอยู่ไม่ดีแล้วเดวิดพูดซาร่าอยู่ในอันตรายเดวิดรีบโทรหาหน่วยยามฝั่งและแจ้งให้พวกเขาทราบถึงสถานการณ์หน่วยยามฝั่งส่งเฮลิคอปเตอร์ออกไปช่วยเหลือซาร่าทันทีในขณะเดียวกันซาร่าก็ยังคงต่อสู้กับพายุอย่างไม่ลดละเธอใช้ความสามารถทั้งหมดของเธอเพื่อควบคุมเรือของเธอให้มั่นคงแต่คลื่นและลมก็รุนแรงเกินกว่าที่เธอจะต้านทานได้จู่ๆเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยยามฝั่งก็ปรากฏตัวขึ้นเหนือเรือของซาร่านักบินลดเฮลิคอปเตอร์ลงและโยนบันไดเชือกให้ซาร่าซาร่าปีนขึ้นบันไดเชือกและเข้าไปในเฮลิคอปเตอร์เธอรู้สึกโล่งใจอย่างมากที่ได้รอดชีวิตจากพายุเฮลิคอปเตอร์พาซาร่ากลับไปยังแผ่นดินอย่างปลอดภัยเดวิดรอเธออยู่ที่ท่าเรือด้วยรอยยิ้มกว้างฉันดีใจมากที่คุณปลอดภัยเดวิดพูดคุณเป็นนักเดินเรือที่เก่งมากขอบคุณค่ะซาร่าพูดฉันก็ดีใจที่รอดมาได้เดวิดและซาร่ากลายเป็นเพื่อนกันหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นพวกเขาต่างก็ชื่นชมความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของกันและกันและพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาสามารถพึ่งพาซึ่งกันและกันได้ในยามยาก